สวัสดีครับผมหมอชัยวุฒินะครับวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องสิวเห่อนะฮะจะพูดถึงเรื่องสิวเห่อให้ละเอียดนะครับหลายคนคงเคยประสบปัญหานี้นะครับมีสิวเห่อเพิ่มจำนวนขึ้นมากมายในขณะที่ไม่ได้รักษาไม่ได้ใช้ยาหรือว่าแม้แต่รักษาอยู่ในช่วงแรกๆเดือนแรกๆก็ยังพบว่ามีสิวเห่อขึ้นได้นะครับหลายคนคงสงสัยว่าทำไมสิวถึงเกิดขึ้นในลักษณะของการเห่อนะครับสิวเห่อหมายถึงภาวะที่มีสิวเกิดขึ้นพร้อมๆกันนะครับเป็นชุดหนึ่งอาจจะมีจำนวนตั้งแต่5เม็ด10เม็ดขึ้นไปนะครับหรือกระจายทั่วใบหน้านะครับโดยในแต่ละชุดนั้นมีขนาดเม็ดจำนวนมีขนาดของเม็ดเนี่ยไล่เลี่ยกันขนาดเท่าๆกันนะครับการเกิดสิวเห่อนะครับเราต้องย้อนไปถึงปัจจัยพื้นฐานก่อนอย่างที่บอกตอนแรกก็คือว่าประกอบด้วยเชื้อและไขมันที่หน้านะครับจึงเกิดปรากฏการณ์ที่ว่าสิวเห่อได้นะทีนี้สาเหตุใดก็ตามนะครับที่ทำให้ผิวหน้าของเราเปลี่ยนแปลงก็คือมีการผลิตไขมันจำนวนมากผิวหน้ามันชื้นนะร่วมกับมีเชื้อรับเชื้อจำนวนมากก็จะทำให้เกิดสิวเห่อดังนั้นเมื่อคิดถึงจุดนี้เป็นจุดหลักในการที่จะเกิดสิวเห่อนะครับก็จะมองได้ว่าอะไรบ้างที่ทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยมันขึ้นชื้นขึ้นในภายในเวลารวดเร็วนะก็จะมีพวกกิจกรรมต่างๆนะครับสังเกตดูสิวเห่อจะสัมพันธ์กับการมีกิจกรรมที่ต้องลุยหน่อยกิจกรรมการแจ้งไปเที่ยวทัศนศึกษาเข้าแคมป์ต่างๆอยู่ในภาวะที่อากาศร้อนอบอ้าวนะครับไม่ได้ล้างหน้าหรือว่าชำระร่างกายนะก็จะเกิดความร้อนความมันขึ้นความชื้นขึ้นที่ผิวหน้านะเชื้อก็จะเจริญเติบโตได้ดีนะครับก็เกิดสิวเห่อขึ้นปัจจัยอย่างอื่นก็เช่นภาวะเครียดนะครับภาวะเครียดนี้หมายรวมไปถึงเครียดจากอารมณ์จากการงานนะครับพักผ่อนไม่เพียงพอหรือเจ็บป่วยพวกนี้ก็คือความเครียดนะครับก็เป็นความเครียดเมื่อมีความเครียดการเปลี่ยนแปลงฮอร์โมนในร่างกายก็เกิดขึ้นนะฮะก็ส่งผลกับความชื้นความมันของผิวนะก็ทำให้เชื้อมันเจริญเติบโตได้ดีขึ้นนะครับนอกจากความเครียดแล้วนะครับในผู้หญิงก็จะมีปัญหาก็คือรอบเดือนนะก็จะมีการเปลี่ยนแปลงของระดับฮอร์โมนในร่างกายนะก่อนมีรอบเดือนแล้วผิวก็จะมีการเปลี่ยนแปลงมีชื้นขึ้นมันขึ้นนะฮะก็จะเกิดสิวเห่อได้นะอันนี้เป็นผลมาจากฮอร์โมนนะครับหลายคนเข้าใจว่าน้ำมีเป็นปัจจัยสำคัญในการทำให้เกิดสิวเห่อเปลี่ยนที่จากที่หนึ่งเปลี่ยนน้ำอาบน้ำล้างหน้าแล้วทำให้เกิดสิวเห่อเรื่องน้ำนี่น้อยมากนะครับคือไม่มีผลนะไม่มีผลในการที่จะไม่เกิดสิวเห่อนะยกเว้นน้ำบางชนิดซึ่งถ้าเราล้างหน้าแล้วไม่สามารถชำระไขมันที่หน้าออกไปได้ก็คือสรุปก็คือล้างแล้วหน้ายังมันแต่เหมือนเดิมให้อย่างนั้นมีผลนะครับมีผลแต่ถ้าล้างแล้วยังไงหน้าก็สะอาดเอี่ยมเหมือนเดิมไขมันที่อยู่บนผิวหน้าโดนกำจัดออกไปได้โดยง่ายอย่างนั้นก็ไม่มีผลอะไรนะและก็เชื้อที่ทำให้เกิดสิวกับเชื้อที่ปนเปื้อนอยู่ในน้ำมันก็คนละตัวกันนะครับคนละชนิดกันด้วยนะครับการเกิดสิวเห่อจากการที่เราสัมผัสหรือว่าได้รับเชื้ออันนี้มีส่วนนะฮะเรามีลักษณะที่ผิวมันหน้ามันอยู่แล้วพร้อมที่จะเป็นอาหารของเชื้ออยู่แล้วแล้ววันดีคืนดีได้รับเชื้อปนเปื้อนมาจากแหล่งอื่นนะครับแล้วก็เชื้อนั้นเข้าสู่ผิวหน้าเป็นบริเวณกว้างกระจายทั่วผิวหน้าก็ทำให้เกิดสิวเห่อได้เดี๋ยวจะพูดละเอียดนะครับในเรื่องของการปนเปื้อนการรับเชื้อเข้ามาแล้วเกิดสิวเห่อนะครับอีกกรณีก็คือสิวเห่อในขณะที่ทานยานะโดยเฉพาะยาที่เป็นกรดวิตามิน A นะครับเมื่อทานไปในช่วงเดือนแรกพบได้บ่อยว่าจะมีสิวเห่อขึ้นนะอันนี้เดี๋ยวจะแนะนำนะครับว่าในภาวะเช่นนี้จะต้องแก้ไขยังไงทำยังไงทานยาแล้วสิวไม่เห่อนะมีวิธีนะครับเรื่องเครื่องสำอางนะหลายคนเข้าใจว่าเครื่องสำอางมีผลทำให้เกิดสิวเห่อนะครับมีส่วนถูกอยู่เพียงเล็กน้อยแค่นั้นเองนะครับน้อยคนมากนะครับที่เกิดการแพ้เครื่องสำอาง
หรือว่าเกิดการอุดตันจากเครื่องสำอางพบได้น้อยจริงๆนะฮะปัจจัยหลักในกรณีที่ใช้เครื่องสำอางก็คือการปนเปื้อนเนี่ยจะปนเปื้อนจากอุปกรณ์ที่ใช้กับเครื่องสำอางเช่นแปรงที่ใช้ร่วมกับเครื่องสำอางแปรงปัดหน้าพับที่ใช้แต่งหน้านะครับอุปกรณ์แต่งหน้าทั้งหลายนะครับโดยเฉพาะในกลุ่มหรือในอาชีพที่ต้องใช้อุปกรณ์ร่วมกันเช่นคนที่มีอาชีพเกี่ยวกับการแสดงนะฮะก็จะมีโอกาสเกิดสิวเผลอได้จากอุปกรณ์พวกนี้นะครับโอกาสที่จะเกิดจากตัวเครื่องสำอางเองนั้นนะมีน้อยมากนะครับมีน้อยมากต่อไปก็เป็นเรื่องของกรรมพันธุ์นะหลายคนเข้าใจคิดว่าสิวเผลอหรือการเกิดสิวนั้นเกิดจากกรรมพันธุ์เพราะว่าทุกคนในบ้านเป็นกันหมดอันนี้จริงครับอันนี้ไม่เถียงว่าทุกคนในบ้านเป็นหมดแต่ว่าเราไม่ได้สรุปโดยตรงเช่นนั้นว่าเกิดจากกรรมพันธุ์นะฮะกรรมพันธุ์นั้นถ่ายทอดลักษณะผิวมาให้เราผิวเราจะแห้งเหมือนกับพ่อแม่ของเราผิวเราจะมันเหมือนพ่อแม่ของเราผิวเราจะชื้นเหมือนพ่อแม่ของเราหรือผิวเราจะหยาบก็ลักษณะตามพ่อแม่ของเรานะฮะสีผิวขาวดำนะครับอันนี้ถ่ายทอดมาทางกรรมพันธุ์แต่การเกิดสิวนั้นมาเกิดที่หลังมันไม่ได้เกิดจากกรรมพันธุ์นะฮะหลายคนพูดถึงจุดนี้ก็จะเกิดข้อสงสัยว่าแล้วทำไมเป็นกันทั้งครอบครัวจะมีคำตอบครับใจเย็นๆเมื่อเรารับลักษณะของพ่อแม่มาคือผิวของเราเนี่ยลักษณะ